อ่านเช้านะครับที่สวนไม้ชายคลองนะครับมีปลาต้มโขข้าวเหนียวขาวหน้าสังขยาข้าวต้มมัดซาลาเปาแล้วก็กาแฟครับพบกับชแนลเรือฟวงนะครับข้าวหลามโลผมแต่ว่าต้องมันช่วงถือว่ามัน น้ำแกง3 แบบนะครับน้ำพริกครับนี่ก็บริเวณภายในสวนน้ำชายคลองนะครับนี่กำลังเดินทางไปบริเวณริมตลิ่งนะครับมีเจ้าถิ่นด้วยนะครับไปดูริมน้ำกันนี่บริเวณจุดชมวิวนะครับสไลเดอร์เจ้าถิ่นไปหมดแล้วใครจะกลัวนะครับนี่บริเวณสไลเดอร์ไปดูข้างล่างกันนี่คือสไลเดอร์นะครับนี่ทางเดินลงนะครับนี่สุดก็มาถึงนะครับริมน้ำเมื่อวานมีฝนตกนะครับทำให้น้ำยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่ที่จริงน้ำจะใสกว่านี้นะครับฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับเมื่อวานนี่ก็บรรยากาศบริเวณริมตลิ่งนะครับของสวนน้ำชายคลองนะครับเดี๋ยวให้ดูกล้องหน้าบ้างนะครับจับไม่ได้ไม่เป็นไรครับดูกล้องนี้ก็ได้นี่นะครับน้ำน่าเล่นนะครับบรรยากาศบริเวณรอบๆนี่เป็นป่าไม้นะครับร่มรื่นจะได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับรีเฟืองชแนลครับสวัสดีครับทะเลน้อยนะครับบรรยากาศโดยรอบนี่ดอกบัวดอกเก้าเดี๋ยวเป็นเสื้อมันติดมัดเลย
ก็เจอแล้วนะครับน้องควาย ถ่ายรูปนี่ น้องควายน้องควายกลัวนะครับไปไปโอ้ผมติดเลยให้ปุ๊บเลยควายเผือกนะครับตัว ตัวมันตายอย่างไรเราก็เจออย่างนี้นะครับกับควายครับจะไปนะครับ3-4 ตัวครับผมนี่เป็นสีดำนะครับเมื่อกี้ที่เราสีขาวๆนะครับไฟดำไฟทะเลครับบริเวณนี้ก็น่าจะเป็นควายอะไรที่ขึ้นมาตอนนี้เรากำลังจะออกสู่ทะเลสาบสงขลานะครับน่าจะอยู่ประมาณเที่ยงสะพานเที่ยงครับไกลๆโน้นนะครับควายเป็นฝูงเลยนะครับผมเดี๋ยววันก็ไปเล่นกันที่ควายเยอะมากทีเดียวครับข้างหน้าที่เห็นนะครับก็เป็นทะเลสาบลำปำกับสงขลานะครับมีตะกั่วต่อและทะเลน้อยนะครับกว้างไปครับทะเลสาบนะครับสามารถไปถึงสงขลาได้เลยครับรถน้ำใหญ่ไปลำปางได้เรามาเจออีกแล้วนะครับน้องควาย ได้ควายได้ควาย นี่ครับควายน้ำควายทะเลนะครับกำลังกินหญ้าในน้ำครับนางกำลังกินตัวนี้ใกล้เลยไม่กลัวเลย